ก่อนอื่นขอบคุณหน่วยงานพลเรือนตำรวจทหาร และทีมอาสาสมัครเข้ามาคาดว่าจะขึ้นฝั่งในประเทศจีนคืนนี้นะครับ น่าจะทวีความรุนแรงจาก 100 ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันนี้กองอำนวยการกองกำลังรักษาความสงบจังหวัดหนองบัวลำพูเราและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูมีความห่วงใยพี่น้องที่อาจจะได้รับผลในวันนี้ในช่วง 3-5 วันนะครับคาดว่าส่วนที่กำลังทุกหน่วยที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องได้ช่วยกันที่จะเตรียมความพร้อมนะครับครั้งนี้ถือว่าเราได้ซักซ้อมกันในวันอาทิตย์ซึ่งถือว่าทุกหน่วย11 โมงนะครับตอนนี้เราถือว่าความพร้อมภายใน3 หรือ 4 ชั่วโมงเราสามารถพร้อมกันที่จะเตรียมความพร้อมนี้ได้หนองบัวลำพูเป็นศูนย์กลางที่จะรับแจ้งเรื่องจากทางอำเภอทั้ง6 อำเภอนะครับประสบสาภัยมากเราจะระดมสภาพกำลังของเราลงไปช่วยเหลือกันอย่างทันท่วงทีผมคาดว่าจากการเตรียมความพร้อมในวันนี้นะครับในห้วยหนองคลองบึงของบ้านเราไว้ให้มากที่สุดเพื่อจะสู้กับภัยแล้งนะครับอยู่ครอบครัวได้มาช่วยเหลือกันและมาสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องโดยเฉพาะสื่อมวลชนก็จะได้สภาพกำลังทุกภาคส่วนเพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยในครั้งนี้ให้จงได้ขอบคุณครับจังหวัดนี้นะครับเพื่อให้ข้อแนะนำนะครับความห่วงใจในการเตรียมความพร้อมนะครับประจำรถของไฟน้ำมันคงจะเป็นของกู้ภัยนะครับกู้ภัยก็คงจะออกก่อนเลยครับเตรียมความพร้อมอย่างด่วนนะครับเรียกว่าสถานการณ์ทีมเราซักซ้อมวันนี้เกิดสถานการณ์แล้วเขาโทรมาเตือนเลยครับเตือนเลยกู้ชีพทำต่อโอเคครับดูแลช่วยเหลือที่เราประชาชนเราเตรียมความพร้อมครับให้ผู้ช่วยเหลือปลอดภัยทุกคนนะครับบ้านเราจะให้มีการสูญเสียนะครับเราเตรียมความพร้อมอย่างเตรียม100%นะครับอันนี้คือ